สวัสดีครับครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้มีโอกาสมาเล่าประสบการณ์ขนหัวลุกให้ทุกคนได้ฟังแต่ขอออกตัวไว้ก่อนเลยนะครับว่าผมเป็นคนที่เล่าเรื่องไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่แต่ก็จะพยายามถ่ายทอดสิ่งที่ได้พบเจอมาให้ดีที่สุดครับเรื่องที่ผมจะเล่านั้นเกิดขึ้นเมื่อตอนที่ผมยังใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างจังหวัดที่บ้านยายซึ่งตอนนั้นผมยังเป็นวัยรุ่นอยู่และก็ตามประสาวัยรุ่นบ้านนอกที่เรามักจะชอบแว้นรถเที่ยวเล่นกันไปมาไปบ้านเพื่อนคนนั้นทีบ้านเพื่อนคนนี้ทีเรียกได้ว่าอยู่ไม่ค่อยติดบ้านกันสักเท่าไหร่ก็จะมีเรื่องให้ออกไปข้างนอกกันตลอดในช่วงปิดเทอมนั้นผมและเพื่อนๆอีก3คนคือป๊อกเท่และเติมก็จะชอบพากันไปเล่นที่หลังวัดครับผมและเพื่อนๆยึดเอากระท่อมหลังวัดเป็นที่นั่งเล่นพูดคุยหรืออ่านหนังสือการ์ตูนด้วยวันไหนโชคดีไอ้ป๊อกได้กีตาร์มาจากพี่ชายของมันก็จะเอามาเล่นกันแบบมั่วๆบ้างเล่นเป็นเพลงบ้างตามประสาและยิ่งนานวันมากขึ้นก็ยิ่งอยู่ห่างจากสายตาของผู้ใหญ่เพราะพ่อแม่ของพวกผมเห็นกันแล้วว่าถึงจะไปสุมกันอยู่ที่กระท่อมแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรที่ไม่ดีนั่นทำให้พวกเรากล้าที่จะทำอะไรมากขึ้นโดยคนที่เริ่มก่อนคือไอ้ป๊อกครับจะเรียกว่ามันเป็นหัวหน้ากลุ่มของพวกเราก็คงจะได้เพราะอะไรหลายๆอย่างที่เราได้ลองได้รู้จักก็มาจากไอ้ป๊อกทั้งนั้นซึ่งช่วงประมาณ 2-3 อาทิตย์ก่อนเปิดเทอมไอ้ป๊อกก็ได้เอาสิ่งที่พวกเราทุกคนไม่เคยลองมาที่กระท่อมตามเวลานัดหมายประจำของพวกเราไอ้ป๊อกเอาเหล้ามาที่กระท่อมทำให้ผมและเพื่อนแอบตกใจกันเล็กน้อยเพราะกลัวว่าจะโดนจับได้โดยเฉพาะไอ้เติมที่เป็นเด็กวัดเฮ้ยพวกมึงนี่มันเขตวัดนะเว้ยไอ้เติมมันท้วงขึ้นมาว่าพวกเราไม่ควรดื่มยิ่งเป็นในเขตวัดด้วยแล้วก็ยิ่งไม่ควรแต่ป๊อกมันก็ไม่ฟังคำห้ามของเติมครับทั้งยังชักชวนผมและเท่ให้ลองดื่มเหล้าอีกด้วยในทีแรกผมก็ลังเลใจอยู่เหมือนกันแต่ก็ทนเสียงเชียร์ของไอ้ป๊อกกับไอ้เท่ไม่ไหวสุดท้ายผมก็เมาไม่ได้สติไปเลยมารู้ตัวอีกทีก็ตอนสายๆของอีกวันที่ได้ยินเสียงน้องสาวกับน้องชายมาตะโกนเรียกผมอยู่ที่หน้ากระท่อมผมตื่นมาก็ไม่เจอใครอยู่ในกระท่อมแล้วเหลือแต่ขวดเหล้าที่แตกอยู่บนพื้นไม่น่าเชื่อว่าผมและเพื่อนจะดื่มกันจนหมดขวดผมรู้สึกมึนหัวอย่างเห็นได้ชัดก่อนจะเปิดประตูกระท่อมออกมาหาน้องชายกับน้องสาวที่ออกมาตามหาผมเดินเซเล็กน้อยรู้สึกผะอืดผะอมอยากจะอ้วกและผมก็อ้วกออกมาจริงๆครับและคงเป็นเพราะน้องชายกับน้องสาวผมไม่เคยเห็นผมเป็นแบบนี้ทั้งสองคนก็ตกใจตะโกนเรียกยายที่ยืนอยู่ห่างออกไปบอกว่าผมไม่สบายยายจึงรีบวิ่งเข้ามาหาก่อนจะช่วยลูบหลังให้ผมอ้วกออกมาให้หมดลองให้มันรู้แล้วต่อไปเองจะกินหรือไม่กินก็เลือกเอาเองผมอ้วกออกมาแทบหมดไส้หมดพุงก่อนจะเดินมึนๆตามยายและน้องไปขึ้นรถพ่วงข้างที่ยายใช้มารับผมแล้วกลับบ้านไปในวันนั้นผมก็ยังคงมึนไม่หายและเข้านอนแต่หัวค่ำเรียกได้ว่าเป็นประสบการณ์การเมาครั้งแรกในชีวิตของผมเลยก็ว่าได้แต่กลางดึกคืนนั้นที่ผมเข้านอนเร็วผมก็ต้องรู้สึกตัวและตื่นขึ้นเพราะได้ยินเสียงเหมือนมีใครบางคนโยนหินหรือสิ่งของบางอย่างเข้ามาโดนหน้าต่างห้องของผมที่แง้มเอาไว้เล็กน้อยพอให้มีลมเข้าด้วยความที่บ้านเป็นบ้านไม้ทรงสูงมีใต้ถุนบ้านและอยู่ติดป่าติดสวนทำให้ผมไม่แน่ใจนักว่าเสียงที่ได้ยินนั้นจะเป็นเสียงที่เกิดจากคนทำหรือสิ่งที่มองไม่เห็นทำกันแน่แต่พอลองเงี่ยหูฟังดีๆผมก็ได้ยินเสียงเรียกชื่อผมอย่างชัดเจนและเสียงนั้นก็ไม่ใช่ใครเลยนอกจากไอ้เติมอันผมลุกขึ้นจากที่นอนแล้วเปิดหน้าต่างออกไปดูพอมองลงไปข้างล่างก็เห็นว่าเป็นไอ้เติมจริงๆมันกวักมือเรียกผมและทำท่าชี้ลงให้ผมลงไปหามันที่หน้าบ้านผมพยักหน้ารับก่อนจะปิดหน้าต่างและเปิดประตูห้องออกไปพ
พยายามทำเสียงให้เงียบที่สุดเพราะกลัวว่ายายและน้องที่นอนอยู่ห้องข้างๆจะตื่นผมเปิดประตูและลงบันไดมาก็เห็นว่าไอ้เติมยืนรออยู่แล้วมีอะไรวะดึกป่านนี้เดี๋ยวยายกูได้ยินแล้วเป็นเรื่องแน่ผมบ่นใส่ไอ้เติมด้วยน้ำเสียงกระซิบกระซาบก่อนจะมองหน้ามันไอ้เติมยิ้มให้ผมก่อนจะหยิบสิ่งของบางอย่างออกมาจากทางด้านหลังของตัวเองเอาไปผมมองสิ่งที่เติมยื่นมาให้ก็ปรากฏว่ามันคือขวดเหล้าที่ยังมีเหล้าอยู่เต็มขวดอะไรของมึงกูไม่กินผมปฏิเสธไอ้เติมออกไปแต่มันก็ยังพยายามยื่นขวดเหล้าในมือมาให้ผมจนผมเริ่มจะรำคาญเอาไปมึงชอบไม่ใช่เหรอผมมองหน้าไอ้เติมด้วยความงงและพูดออกเสียงแข็งๆว่าผมไม่ได้ชอบกินเหล้า ไอ้เติมหัวเราะออกมาก่อนที่มันจะมองหน้าผมหน้าตาตอนนี้ของมันดูแปลกไปไม่เหมือนเติมคนเก่าผมเริ่มถอยหลังกลับขึ้นบันไดไปทีละขั้นทีละขั้นด้วยความรู้สึกกลัวและเริ่มอึดอัดใจหัวเราะบ้าอะไรของมึงเป็นอะไรเติมยิ้มให้ผมด้วยสีหน้าเรียบเฉยแล้วจู่ๆปากของไอ้เติมก็ค่อยๆฉีกกว้างออกจนผมแน่ใจแล้วว่ามันไม่ใช่คนก่อนที่ไอ้เติมจะคว้างขวดเหล้าเข้ามาใส่ผมยกมือขึ้นมาป้องกันตัวเองตามสัญชาตญาณก่อนจะได้สติกลับคืนมาอีกครั้งก็เพราะเสียงยายเรียกไอ้อั๋นเอ็งออกมาทำอะไรดึกๆวะผมหันไปมองยายตามเสียงเรียกก่อนจะหันกลับมามองที่ไอ้เติมยืนอยู่แต่ปรากฏว่ามันหายไปแล้วผมมองลงไปที่พื้นไม้ตรงก่อนถึงขั้นบันไดก็ไม่เห็นว่ามีขวดเหล้าหรือเศษแก้วแตกอยู่ที่พื้นยายลงบันไดมาหาผมที่ข้างล่างก่อนจะถามผมยกใหญ่อีกครั้งว่าออกมาทำอะไรดึกๆในตอนนั้นผมได้แต่งงเล็กน้อยว่าสิ่งที่ตัวเองเจอและพูดคุยด้วยเมื่อกี้นี้มันคืออะไรและที่สำคัญมีอะไรเกิดขึ้นกับไอ้เติมเพื่อนผมหรือเปล่าวันต่อมาผมเองก็ยังรู้สึกไม่ค่อยดีกับการดื่มเหล้าแล้วเมาไม่ได้สติเป็นครั้งแรกอยู่ก็เลยไม่ได้ไปที่กระท่อมหลังวัดเพื่อเจอกับเพื่อนๆเหมือนเมื่อวานเพราะวันนี้ผมอยู่ที่บ้านเลี้ยงน้องๆแทนพอตกช่วงบ่ายตอนที่ผมออกมาหน้าบ้านเพื่อเตรียมจะไปตลาดในตอนเย็นกับยายผมก็หันไปเห็นไอ้ป๊อกมายืนด้อมๆมองๆอยู่แถวหน้าบ้านป๊อกมึงมีอะไรหรือเปล่าผมตะโกนเรียกพร้อมกับถามมันออกไปแต่มันก็ยังแอบอยู่ผมเลยตัดสินใจเดินเข้าไปใกล้ๆป๊อกยืนก้มหน้าก้มตาไม่ยอมมองหน้าผมตรงๆตกลงมึงจะไปกับกูไหมไปไหนผมเองก็งงกับสิ่งที่มันถามอยู่เหมือนกันแต่ไอ้ป๊อกก็ไม่ได้พูดอะไรต่อคราวนี้มันเงยหน้าขึ้นมามองผมสภาพของไอ้ป๊อกดูโทรมอย่างเห็นได้ชัดมันเดินเข้ามาใกล้ผมถึงเริ่มได้กลิ่นเหล้าโชยมาจากตัวมันนี่มึงกินเหล้าอีกแล้วเหรอวะท่าทีของป๊อกดูลุกลี้ลุกลนก่อนมันจะเข้ามาจับที่แขนผมตกลงมึงจะไปกับกูไหมผมสะบัดแขนออกแล้วถอยห่างจากไอ้ป๊อกทันทีเพราะรู้สึกกลัวมันขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูกผมไม่ได้ตอบอะไรไอ้ป๊อกมันก็มองหน้าผมอยู่พักหนึ่งก่อนที่ยายผมจะเรียกให้ผมไปช่วยถือของพอผมหันมาอีกทีไอ้ป๊อกก็วิ่งหนีไปแล้วตกเย็นวันนั้นหลังจากที่ผมกลับจากตลาดเลยแวะไปหาไอ้เท่เพื่อถามถึงไอ้ป๊อกว่ามันเป็นอะไรหรือเปล่าแต่พอไปถึงที่บ้านผมก็เจอกับพ่อและแม่ของมันซึ่งพ่อและแม่ของไอ้เท่ก็บอกกับผมว่าเท่ออกไปตั้งแต่เช้ามืดแล้วยังไม่กลับเข้ามาเลยผมนั่งรอเท่อยู่ที่บ้านมันจนมืดค่ำจึงได้ขอตัวกลับเป็นธรรมดาที่พอตกค่ำแล้วหมู่บ้านในชนบทแบบนี้จะค่อนข้างเงียบบางบ้านปิดไฟนอนไปแล้วก็มีครับแต่ในตอนนั้นผมเองที่ชินกับบรรยากาศแบบนี้เลยไม่ได้นึกกลัวอะไรแต่ระหว่างที่เดินกลับบ้านในวันนั้นผมก็รู้สึกระแวงหลังอยู่ตลอดเวลา
แถมยังรู้สึกไปเองอีกว่ามีใครบางคนเดินตามผมมาด้วยทั้งที่พอหันกลับไปมองก็มีแต่ความว่างเปล่าผมเดินเลี้ยวมาจากอีกซอยเพื่อจะตรงไปที่บ้านแต่ผมก็ต้องหยุดชะงักเพราะเห็นไอ้เติมมายืนอยู่ที่หน้าบ้านผมเดินเข้าไปใกล้ๆก่อนจะตะโกนเรียกชื่อมันไอ้เติมมึงมาทำอะไรวะนั่นจากตอนแรกที่เติมเงยหน้ามองไปที่บ้านของผมตอนนี้มันหันกลับมามองที่ผมทันทีที่ได้ยินเสียงผมเรียกผมหยุดยืนมองมันแล้วไม่ได้ก้าวเดินต่อพอมองซ้ายมองขวาก็ไม่เห็นมีใครแถมยังค่อนข้างมืดอีกด้วยผมหันไปมองตามเสียงที่ได้ยินก่อนจะหันกลับไปมองไอ้เติมอีกครั้งแต่มันก็ไม่อยู่แล้วมึงไม่เห็นกูเหรอผมรีบวิ่งเข้าบ้านทันทีที่หูแว่วได้ยินเสียงไอ้เติมพูดพอวิ่งขึ้นบ้านไปได้ผมก็เจอกับพ่อแม่ของไอ้ป๊อกและไอ้เติมอยู่ที่บ้านของผมพ่อแม่ของเพื่อนผมทั้งสองคนนั้นมาถามถึงเพื่อนทั้งสองคนเพราะมันหายตัวไปตั้งแต่วันที่ผมและเพื่อนไปดื่มกันในวันนั้นผมได้แต่ปฏิเสธออกไปว่าไม่รู้ว่าทั้งสองคนหายไปไหนแม้แต่ไอ้เท่เองที่พ่อกับแม่ของป๊อกและเติมไปหามาก่อนหน้านี้ก็ปฏิเสธเหมือนกันว่าไม่รู้ทั้งที่มันน่าจะรู้ดีกว่าผมด้วยซ้ำส่วนผมเองถึงจะเจอกับไอ้ป๊อกในช่วงบ่ายแต่ก็คิดว่ามันน่าจะมีปัญหาอะไรแน่ๆไม่อย่างนั้นมันคงไม่มาหาการช่วยกันปกปิดความผิดของเพื่อนเลยถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมและคนในกลุ่มช่วยกันอยู่เสมอ2-3 วันต่อมาผมหยุดพักอยู่ที่บ้านหลังจากคืนนั้นเพราะรู้สึกเหนื่อยและเพลียแต่ในเช้าวันนั้นหลังจากที่ผมทำธุระส่วนตัวเสร็จก็รีบออกไปที่วัดเหมือนเดิมเพื่อไปรอเพื่อนๆที่กระท่อมหลังวัดแต่น่าแปลกที่ผมรอเพื่อนๆอยู่จนเกือบจะถึงเย็นแล้วแต่ก็ยังไม่เห็นมีใครมาจนผมต้องออกจากกระท่อมมาคนเดียวซึ่งในตอนที่ผมเปิดประตูออกมาจากกระท่อมนั้นผมก็เห็นไอ้เท่กำลังเดินถือของเข้ามาที่กระท่อมพอดีแต่ทันทีที่เท่เห็นผมมันก็วิ่งหนีผมไปเลยผมเองก็ไม่รู้ว่าอะไรดลใจทำให้ผมวิ่งตามเท่ออกไปทันทีเช่นกันไอ้เท่วิ่งหนีผมเข้าไปทางป่ากล้วยที่อยู่ติดกับหลังวัดก่อนที่มันจะสะดุดต้นกล้วยที่มีคนมาโค่นทิ้งไว้แล้วล้มลงจึงทำให้ผมวิ่งไล่ตามมันทันไอ้อั๋นกูขอโทษมึงอย่าทำอะไรกูเลยเท่ร้องตะโกนโวยวายพลางยกมือขึ้นไหว้ผมยืนดูมันด้วยความงงมึงเป็นอะไรวะทำไมต้องวิ่งหนีกูด้วยผมถามไอ้เท่ออกไปก่อนจะนั่งลงบนซากต้นกล้วยที่อยู่ไม่ห่างจากมันมากนักเท่ค่อยๆเอามือมันลงและมองหน้าผมด้วยท่าทางที่ยังหวาดหวาดจนเห็นได้ชัดกูจะไปทำอะไรมึงได้มึงตัวใหญ่กว่ากูตั้งเยอะไอ้เท่นิ่งเงียบไม่พูดจาอะไรกับผมจนผมรู้สึกอึดอัดแล้วไอ้ป๊อกกับไอ้เติมมันไปไหนวะมึงรู้บ้างหรือเปล่าไอ้เท่ยังคงนั่งเงียบไม่ตอบอะไรผมซึ่งนั่นทำให้ผมหงุดหงิดใจอยู่เหมือนกันครับงั้นมึงตามกูมาเท่พูดก่อนจะลุกขึ้นแล้วเดินนำหน้าผมไปทางป่ากล้วยอีกฝั่งผมเดินตามไอ้เท่ไปได้สักพักก็เริ่มได้กลิ่นเหม็นลอยมาแตะจมูกกลิ่นเหม็นของอะไรบางอย่างที่ไม่ถึงกับแรงมากนักแต่ยิ่งเดินตามไอ้เท่ไปเท่าไหร่ก็ยิ่งได้กลิ่นแรงมากขึ้นเท่านั้นมึงจำวันที่เรากินเหล้ากันได้หรือเปล่าไอ้เท่หยุดเดินก่อนจะหันมาถามผมเองก็ได้แต่สายหน้าและต้องบอกกับมันไปตามตรงว่าผมจำอะไรไม่ได้เลยมึงตามกูมาแล้วกันใกล้จะถึงแล้วผมเดินตามไอ้เท่ไปด้วยความรู้สึกสงสัยและพยายามนึกอยู่ตลอดเวลาว่าหลังจากที่เล่าเข้าปากไปแล้วผมทำอะไรลงไปบ้างแต่ผมก็นึกไม่ออกเลยครับจนกระทั่งผมได้มาเห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้าผมในเวลานั้นภาพที่ผมเห็นตรงหน้านั้นคือไอ้เติมเพื่อนของผมที่นอนจมกองเลือดอยู่สภาพศพเละยุ่ยไปเกือบทั้งร่างเหมือนกับโดนฟันและโดนสับซ้ำๆอยู่หลายครั้ง
ผมอ้วกแตกออกมาทันทีก่อนจะเข่าอ่อนและทรุดตัวลงกับพื้นไอ้เท่มันเดินมายืนข้างๆผมและย่อตัวนั่งยองๆมึงไม่ได้ทำแต่คนที่ทำคือไอ้ป๊อกผมหันไปมองไอ้เท่ด้วยความตกใจแล้วที่มึงยกมือไหว้กูเมื่อกี้คืออะไรวะก็มึงสั่งให้ไอ้ป๊อกมันทำจะไม่ให้กูกลัวมึงได้ยังไงณช่วงเวลานั้นที่ผมได้รู้ว่าผมทำอะไรลงไปตอนที่ผมกำลังเมาจนขาดสติโลกของผมมันก็เคว้งคว้างไปหมดมันอื้ออึงเสียจนผมทำอะไรไม่ถูกไอ้ป๊อกมันคงหนีไปแล้วจริงๆเท่พูดขึ้นหลังจากที่มันเดินสำรวจบริเวณรอบๆอยู่พักหนึ่งเดี๋ยวมึงไปแจ้งความกับกูผมจำได้ดีครับว่าความรู้สึกตอนนั้นมันมึนงงไปหมดและเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปโดยไม่มีสติผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมทำอะไรลงไปจนได้มาฟังไอ้เท่เล่าให้ฟังชัดๆอีกครั้งและที่สำคัญเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนั้นมันไม่ได้เกิดกับผมแค่คนเดียวแต่ดันเกิดกับครอบครัวของผมด้วยเท่เล่าให้ผมฟังว่าตอนที่พวกเราเริ่มดื่มกันจนเมาแล้วไอ้เติมนั้นก็มีปากเสียงและเริ่มทะเลาะกับไอ้ป๊อกหนักมากขึ้นเรื่อยๆและจากปกติที่ผมจะเป็นคนคอยห้ามปรามและกันไม่ให้เพื่อนทะเลาะกันแต่พอเหล้าเข้าปากแอลกอฮอล์เข้าเลือดไปสติของผมก็ไม่เต็มร้อยกลายเป็นยุยงส่งเสริมให้คนทั้งสองทะเลาะกันซะได้และที่หนักกว่านั้นผมเป็นคนไปหยิบมีดพระจากห้องเก็บของด้านหลังวัดเอามาให้ไอ้ป๊อกใช้ขู่ไอ้เติมอีกด้วยผมไม่อยากจะนึกเลยว่าในตอนนั้นตัวเองจะกลางและทำตัวเก่งขนาดไหนแต่แค่คิดว่าตัวเองเป็นคนส่งอาวุธให้เพื่อนเพื่อทำร้ายเพื่อนไปซะแล้วตอนนี้ผมก็แทบจะเป็นบ้าไปเลยครับจากที่ไอ้ป๊อกเป็นคนใจร้อนพอมีมีดในมือมันก็ยิ่งน่ากลัวขึ้นผมเองก็ยุยงส่งเสริมให้มันทำร้ายไอ้เติมซ้ำอีกเรื่องมันเริ่มบานปลายตรงที่ไอ้เติมขว้างขวดเหล้าลงพื้นท้าทายไอ้ป๊อกแล้วเรื่องมันก็ไปจบลงที่ป่ากล้วยนั้นและอีกเรื่องที่ผมควรจะเล่าเพื่อให้เป็นอุทาหรณ์กับทุกคนก็คือหลังจากที่ผมและไอ้เท่ไปแจ้งความนั้นไอ้ป๊อกก็ย้อนกลับมาที่บ้านของผมอีกครั้งเพราะมันต้องการให้ผมหนีไปกับมันแต่ยายของผมไม่ยอมบอกว่าผมอยู่ที่ไหนซึ่งตอนนั้นผมออกมากับไอ้เท่และอย่างที่บอกครับไม่ต้องกินเหล้าไอ้ป๊อกมันก็ใจร้อนเป็นประจำอยู่แล้วประกอบกับที่ยายผมก็เป็นคนค่อนข้างปากจัดมันก็เลยทำร้ายยายและน้องๆของผมซึ่งนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ผมต้องเสียยายที่เป็นเหมือนแม่ของผมไปจนผมและน้องๆต้องย้ายไปอยู่กับป้าที่อีกจังหวัดหนึ่งโดยมีพ่อคอยส่งเงินให้ใช้เหมือนตอนที่อยู่กับยายเพราะแม่ของผมเสียไปนานมากแล้วครับส่วนไอ้ป๊อกนั้นตั้งแต่ที่หนีออกจากบ้านผมหลังจากทำร้ายคนในครอบครัวผมแล้วก็ไม่มีใครได้เจอมันอีกเลยแม้แต่พ่อกับแม่ของมันเองที่ไม่รู้ว่าป๊อกหนีหายไปไหนไอ้เท่เองก็สภาพจิตใจย่ำแย่ไม่ต่างกันจนต้องพบหมอเหมือนกับผมแต่หลังจากผมย้ายมาอยู่อีกจังหวัดหนึ่งแล้วผมกับไอ้เท่ก็ค่อยๆห่างกันไปประกอบกับที่ผมต้องได้รับการดูแลสภาพจิตใจอย่างใกล้ชิดจากหมอทำให้เข้าออกโรงพยาบาลอยู่บ่อยๆและต้องหยุดเรียนไปด้วยเลยทำให้เพื่อนที่มีนั้นหายไปหมดมันเป็นเรื่องเศร้าที่ผมไม่อยากเล่าให้ใครฟังมากนักเพราะกว่าที่ผมจะหลุดพ้นจากความทุกข์นั้นมาได้ผมก็ใช้เวลาอยู่หลายปีกับการทำใจยอมรับถึงผลของการกระทำของตัวเองที่ได้ทำลงไปโดยที่ไม่มีสติและถึงแม้เรื่องนี้จะผ่านมานานเป็นเวลากว่า10 ปีแล้วถ้าผมนึกถึงมันทีไรก็จะมีน้ำตาล้นออกมาทุกครั้งผมอยากให้เรื่องนี้ช่วยเตือนสติสำหรับคนที่ชอบดื่มเหล้าดื่มเบียร์อย่างหนักซึ่งเราจะได้เห็นตามข่าวกันอยู่บ่อยๆนะครับที่เหล้ามันสามารถฆ่าคนตายได้ทั้งทางตรงและทางอ้อมทางที่ดีงดได้ก็ควรงดหรือดื่มแต่พอดีครับเพื่อป้องกันไม่ให้เรื่องร้ายๆเกิดขึ้นเพราะเมื่อไหร่ที่คุณขาดสติขาดการยับยั้งชั่งใจไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เลวร้ายต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันมากแค่ไหนเราก็ทำได้ทั้งนั้นแหละครับ
สุดท้ายผมอยากจะขออุทิศเรื่องนี้ให้กับยายจันเพ็ญคุณยายที่รักและไอ้เติมเพื่อนรักของผมที่ได้จากผมไปแล้วสวัสดีครับ